แซ่บๆนำกันจ้ะน้ำยำจี๊ดจ๊าดขนาดจ้ะน้ำยำใส่ปลาร้าน้ำน้อยนึงจ้ะเพิ่มความนัวขนาดลวกกับว่านแซ่บด้วยจ้ะ
วดมากระดองนี่กรุบกรอบดีจ้ะบ่มีเส้นกับอิ่มจ้ะมื้อนี้นวดหมึกอย่างไรยำทะเลเนาะจ้ะยำรสจัดๆทั้งแซ่บทั้งเครื่องอิ่มแล้วจ้าขอบคุณทุกการที่ตามรับชมไว้พอกันไหมคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า